ต้นไม้เก่าที่ต้นบอกพี่ใช่ไหมฮะใช่ครับที่เจ้าของแบบเป็นโจทย์ไว้เลยว่าต้องเก็บไว้ใช่ครับนี่คือต้นมะค่าแต้ตั้งแต่บ้านเดิมเลยครับครับเป็นบ้าน2ชั้นขนาดประมาณสัก250ตารางเมตรแล้วก็เป็นหลังคาแบบปั้นหยาซึ่งเราก็คือรื้อบ้านเดิมออกใช่ครับแล้วก็มันก็จะเหลือเป็นที่ดินซึ่งต้นบอกเป็นรูปทรงแบบยาวๆใช่ไหมใช่ครับคือมันจะเป็นที่ดินหน้ายาวครับขนาดหน้ากว้างเนี่ย15 เมตรครับแล้วก็ลึกทั้งหมด35 เมตรครับพี่แก๊ปครับผมแล้วก็ตอนที่เรามาดูรอบแรกเนี่ยเราจะเห็นบ้านเดิมอยู่ค่อนไปทางด้านหลังเนี่ยแล้วก็เหมือนเรานั่งคุยกันในบ้านแล้วรู้สึกว่าจะมีมุมหนึ่งที่แบบเจ้าของบ้านชอบมากก็คือจากลิฟวิ่งรูมเดิมเขาครับมองมาจะเห็นมุมด้านหน้าบ้านเนี่ยที่มีต้นไม้เดิมกับสระน้ำเดิมซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นโจทย์เลยว่าอยากจะเก็บสิ่งนี้เอาไว้แต่แรกซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันเหมือนต้องอยู่ด้านหลังนะใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็นำมาซึ่งชื่อของบ้านหลังนี้ที่ชื่อว่า Forward House ที่เราพยายามจะทำให้บ้านเหมือนมันยื่นออกมาอย่างนี้ใช่ครับคือเพราะว่าเราต้องการเก็บสระน้ำกับต้นไม้เดิมให้มันอยู่ด้านหน้าครับเราเลยไม่สามารถสร้างอาคารใหม่ด้านหน้าบ้านได้เราเลยดันไปด้านหลังอะไรกันเนี่ยพอชั้นบนนะครับเราดันมาข้างหน้าให้มันเกิดการโอบล้อมแบบอยู่ภายใต้ชายคาแบบนี้ครับแล้วในเรื่องของการออกแบบ exterior design ครับฟอร์มของบ้านทางเจ้าของเขามีบรีฟหรือว่ามี reference อะไรมาให้เราดูก่อนหน้านี้ไหมครับภาพลักษณ์เนี่ยไม่ได้มีติดในหัวมาแต่ว่าอยากจะบอกความต้องการเป็น requirement อย่างเดียวครับว่าต้องการอย่างเช่นต้องการที่ส่วนตัวของแต่ละคนเป็น4ห้องนอนที่เหมือนเป็นมาสเตอร์4ห้องครับแล้วก็ต้องการที่ส่วนกลางที่แชร์กันทุกห้องเนี่ยอยากมองเห็นสระว่ายน้ำกับต้นไม้เดิมครับแล้วก็อยากจะเห็นพื้นสีเขียวเยอะๆอยากมีต้นไม้ในบ้านเยอะๆประมาณนี้ครับครับแล้วทำไมเราถึงมาด้วยบ้านรูปทรงที่เป็นโมเดิร์นเป็นกล่องแล้วก็เหมือนยื่นมาแบบนี้โอเคครับอย่างแรกเลยครับคือเราอยากจะจัดการให้สถาปัตยกรรมชิ้นนี้มันอยู่กับด้านที่มันเป็นด้านที่ร้อนได้ด้านหน้าที่ต้องตกเฉียงใต้ครับแล้วเลยทำจะให้ฟังก์ชันแต่ละก้อนนะครับเป็นเหมือนกล่องที่มีชายคานะครับแล้วก็แต่ละกล่องเนี่ยก็จะแสกกันเพื่อยื่นแล้วก็มันจะสร้างความสัมพันธ์ครับก็คืออย่างเช่นอย่างอยู่ในห้องเนี่ยครับเรารู้สึกว่ามันมีห้องของคุณพ่อเนี่ยยื่นออกมาเป็นชายคาอยู่บนห้องคุณพ่อจะเห็นห้องของลูกๆยื่นออกมามันเหมือนมีการลิงก์อะไรบางอย่างมีความส่วนตัวแต่ยังอบอุ่นอยู่ในแบบนี้ครับผมก็คือต่อเนื่องกันไปในแต่ละชั้นนะครับใช่ครับจุดที่ต้องถามเลยคือเรื่องของโครงสร้างครับด้วยความที่พอบ้านเนี่ยมันยื่นมาด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็มีการเยื้องด้านข้างด้วยการดีไซน์โครงสร้างเห็นว่าเป็นโครงสร้างเหล็กเลยใช่ไหมครับครับผมคือเราตั้งใจจะเหมือนท้าทายรูปแบบของสถาปัตยกรรมกับโครงสร้างไปด้วยกันฮะก็คือเราอยากให้กล่องเนี้ยมันเป็นแมสจากข้างนอกเลยที่มันเยื้องกันในขณะเดียวกันเนี่ยข้างในเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มีเสาเลยครับพี่แก๊ปครับเพราะปกติบ้านทั่วไปเนี่ยจะมีเสาตรงจากชั้นบนเนี่ยลงมาชั้นล่างแต่หลังนี้เราไม่มีฮะเราใช้วิธีการแอบเสาเป็นระบบเหมือนทรัสครับไว้ด้านข้างผนังของกล่องแล้วก็ให้กล่องเนี่ยมันมาซ้อนกันโดยที่แต่ละกล่องเนี่ยจะมีเรียกว่าคานหลักเป็นเหมือนคานทรานสเฟอร์ครับพาดอยู่ระหว่างบ้านซ้ายไปขวาเลยดังนั้นคือตัวโครงสร้างมันก็จะค่อนข้างคลีนเหมือนกับว่ามันเป็นกล่องแบบสี่เหลี่ยมจริงๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีเสารองรับเลยถูกต้องครับและทุกชั้นก็คือกล่อง3กล่องก็คือจะเป็นแบบนี้หมดเลยใช่ไหมใช่ครับเป็นแบบโมดูล่าเดียวกันสแต็กขึ้นมาที่เราเลือกใช้โครงสร้างเหล็กครับก็จะมีประโยชน์หลายอย่างมากครับเรื่องของความรวดเร็วในการก่อสร้างแล้วก็การที่แบบไม่ต้องมีน้ำปูนหรืออะไรที่มันเลอะเทอะที่หน้างานด้วยครับหลังนี้ก็ค่อนข้างสร้างเร็วในส่วนของงานโครงสร้างครับแล้วถ้าสมมุติว่าให้ต้นพูดถึงข้อด้อยก็ได้นะของงานโครงสร้างเหล็กเนี่ยครับได้ครับก็ข้อที่เสียเปรียบนะครับของงานโครงสร้างเหล็กก็จะเป็นเรื่องของราคาที่จะสูงกว่าแล้วก็ราคาที่จะสวิงตามตลาดโลกค่อนข้างเยอะมากถ้าคอนกรีตเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนผสมของคอนกรีตกับเหล็กเส้นที่มันยังแบบเฉลี่ยกันอยู่แต่ถ้าเหล็กขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยโครงสร้างบ้านเหล็กก็จะสูงขึ้นทั้งชุดเลยครับครับผมแล้วก็ต้อง require ช่างที่มีฝีมือก็คือช่างเหล็กในการเชื่อมและประกอบแต่ละชิ้นครับผมทีนี้อย่างหนึ่งที่ดูน่าสนใจก็คือเรื่องของวัสดุที่เลือกใช้ครับพอโครงสร้างข้างในเป็นเหล็กแล้วแต่วัสดุภายนอกรวมถึงฟาสาดต่างๆเนี่ยเลือกใช้เป็นอะไรบ้างครับผมที่เห็นชัดเลยครับข้างนอกเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมลายไม้ครับเจ้าของเนี่ยชอบไม้มากแต่เราพยายามจะคอนซัลท์แล้วครับว่าไม้เนี่ยถ้าเป็นระแนงไม้อยู่ outdoor เนี่ยโหค่อนข้างยากเลยครับอาจจะเกิดการบิดดัดโค้งได้ฮะเราก็เลยใช้เป็นอลูมิเนียมลายไม้ที่มันทดแทนได้ในเรื่องของ feeling ครับผมซึ่งนอกจากอลูมิเนียมไม้ที่เราใช้ในแนวนอนเป็นส่วนเหมือนชายคาที่ยื่นมาแล้วเนี่ยก็จะมีใช้ในแนวตั้งด้านนี้ด้วยใช่ไหมใช่ครับส่วนนี้จะเป็นผนังที่เรียกว่าเป็นแกนหลักของบ้านเลยครับก็คือจะยิงยาวแต่หน้าบ้านทะลุไปจนถึงหลังบ้านเลยครับเป็นการแบ่งโซนครับแสดงว่ามันใช้ตั้งแต่แบบเป็น exterior จนถึง interior ข้างในใช่ครับทุกเป็น interior เลยครับก็จะเป็นการแบ่งโซนว่าฝั่งนี้เป็นโซน service ก็จะเกิดซีนการเข้าถึงของแต่ละ space เนี่ยแบ่งแยกกันนะครับแล้วก็พี่แกจะสังเกตเห็นผนังตัวนี้ครับมันจะมีเทคนิคนิดนึงครับคือเราใช้เป็นระแนงอลูมิเนียมเนี้ยขนาดหน้าหลังจะเห็นมันมีมิติเวลาเรามองมันจะเหมือน illusion ฮะ
เวลาเรายืนมันเฉียงมากๆไงครับมันจะเห็นมันซ้อนกันเป็นผนังทึบเลยครับก็จะ privacy กับหน้าบ้านแต่พอเราหันตรงๆเนี่ยก็จะแบบเกิดความโปร่งโล่งและในผนังมันก็จะแบบเหมือนมีลูกเล่นตลอดทั้งบ้านไปกับสายตาของคนในบ้านผนังทั้งผืนเนี่ยครับมันยังคงดูเหมือนจะกึ่งทึบอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยลมมันยังผ่านได้แบบตลอดทั้งแนวเลยครับครับทีนี้อยากให้ต้นลงดีเทลในส่วนของพื้นที่ชั้น1ครับบริเวณทางเข้าหน้าบ้านกับมุมที่เราอยู่ตรงนี้ได้เลยครับก็คือเนื่องจากด้านหน้าเรามีความกว้างจำกัดนะครับเราเลยจะแบ่งเป็นฟังก์ชันต้องมีเลยก็คือที่จอดรถนะครับซึ่งถ้าเราเอาที่จอดรถเนี่ยมาวางเรียงไว้ด้านหน้าแพรเป็นแถบเลยครับก็จะเกิดมุมมองที่อยู่ในบ้านเห็นสระและเห็นรถด้วยครับนี่เราต้องแก้ปัญหาด้วยการที่เอารถเนี่ยไปจอดอยู่บริเวณปีกที่มีต้นไม้เดิมอยู่นะครับแล้วก็เราใช้ระแนงผืนเนี่ยครับเป็นตัวแบ่งโซนแล้วเจ้าของในบ้านเนี่ยก็จะมองไม่เห็นรถครับรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในวิลล่าที่แบบอยู่ล้อมกับธรรมชาติการจัดการพื้นที่ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะเพราะจริงๆคือต้นไม้เนี่ยจะมองว่าการเก็บมันไว้แต่มันก็ทำให้เรามีพื้นที่จำกัดเหมือนกันนะในการที่จะจัดการอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ครับข้อจำกัดแต่ว่าข้อจำกัดผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่มันท้าทายดีครับทั้งสระน้ำกับทั้งต้นไม้เก่าอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็คือจอดได้ประมาณสักกี่คันนะได้3คันเลยครับ3คันฮะก็ข้างต้นไม้1คันแล้วก็ด้านหน้าอีก2คันครับแล้วก็ต่อเนื่องเข้ามามันก็จะเป็นทางเดินที่เข้ามาสู่ประตูหลักของบ้านเนาะใช่ครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีอีกหนึ่งเส้นทางครับที่เราสามารถจะขึ้นมาตรงนี้โดยตรงได้จริงๆในแง่ของการใช้งานหรือ circulation เนี่ยมันมีการแบ่งแยกไว้ยังไงครับโอเคครับจริงๆแล้วก็พยายามทำให้มันเกิดเป็นซีนแบบ2ซีนนะครับคือถ้าเป็นการใช้ชีวิตแบบปกติเลยครับเราจะมีช็อตคัทก็คือจอดรถเสร็จปุ๊บนะครับอยู่ใต้ชายคาแล้วเราก็เดินเข้าบ้านแบบขึ้นลงแบบโดยตรงเลยแต่ถ้าวันไหนที่เราแบบมีเกสมาอยากจะแบบเดินผ่านชมสวนนะครับก็สามารถเดินขึ้นมาผ่านเด็กไม้ได้เลยฮะแล้วก็อยู่ในสเปซที่มันเปิดโล่งไปถึงหลังบ้านเลยก็เหมือนกับเป็นแบบจุดเซอร์ไพรส์จุดหนึ่งครับผมครับแล้วก็จะเห็นว่าระหว่างระแนงตรงนี้เนี่ยต้นก็มีการเว้นช่องว่างตรงนี้ไว้ครับผมอันนี้คือมีฟังก์ชันอะไรเป็นพิเศษไหมฮะนี่ตั้งใจเว้นไว้เลยครับก็คือมันจะเป็นจังหวะที่นั่งอยู่ใน living area ครับเราจะเห็นต้นไม้ต้นนี้กับสระว่ายน้ำคู่กันเหมือนเดิมมุมมองของเจ้าของบ้านยังคงเหมือนเดิมที่เราเว้นไว้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสร้างแกลบอีกอันหนึ่งครับเพื่อในการเพิ่ม ventilation ขึ้นอีกในการเป็น cross ventilation ระหว่างซ้ายไปขวาของตัวบ้านครับทีนี้มาถึงมุมพักผ่อนตรงนี้ครับรวมถึงสระว่ายน้ำเนี่ยต้นมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะได้เลยครับก็คือเราอยากจะตอบโจทย์เจ้าของบ้านครับที่อยากจะมีพื้นที่เอกเนกริมสระว่ายน้ำรวมถึงปาร์ตี้ด้วยครับเลยตั้งใจทำเป็นพื้นเด็กคอนติเนียจากสระว่ายน้ำเนี่ยออกไปทั้ง2ฝั่งเลยครับฝั่งนึงเนี่ยเราจะเชื่อมต่อไปกับ living room ครับเราอยู่ใต้ชายคาอีกฝั่งนึงเราจะเชื่อมต่อไปที่สวนหน้าบ้านครับแล้วก็เพิ่มกิมมิคเล็กๆครับเป็นเหมือนศาลาริมสระว่ายน้ำเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในบ้านเดิมเขาไม่อยู่แล้วฮะแต่จะเป็นศาลาแบบมีเสา4ต้นหลังคาบ้านหยาเลยฮะเราจะพลิกแพลงครับให้มันหลังมีศาลาที่ไปกับตัวบ้านก็เลยเป็นศาลาที่มีแค่แผ่นหลังคายื่นออกมาจากรั้วนะครับไม่มีเสาเลยครับอันนี้ก็ดูเท่นะฮะในแง่โครงสร้างคือเป็นยังไงครับก็คือเป็นโครงสร้างเหล็กยื่นมาด้านบนจะเป็นโครงสร้างเหล็กเป็น HB นะครับเราจะเชื่อมเป็นเหมือนลักษณะเป็นตัว L เลยครับแกปก็คือโครงสร้างเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็จะมีการถักโครงสร้างด้านล่างเนี่ยที่เยอะแข็งแรงกว่าเพื่อทำให้น้ำหนักเนี่ยมันถ่วงเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เวทครับให้สามารถยืดได้ยาวก็คือมันจะยื่นเข้าไปอยู่ในผนังด้วยใช่ไหมใช่ครับนี่ก็คือประมาณ3เมตรกว่า4เมตรเลยครับครับก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ศาลาที่พี่ว่ามันดูเก๋แล้วก็ดูโมเดิร์นดีนะฮะใช่ครับแล้วก็นี่คือต้นเสม็ดแดงมั้ยครับใช่ครับถูกต้องครับก็เป็นเหมือนจุดปลายสายตาเวลาเรานั่งอยู่ในลิฟวิ่งมองมาใช่ตอนที่เจ้าของตั้งใจเลือกมากเลยครับฟอร์มนี่คือถูกต้องที่สุดครับมีลีลาแล้วเหมือนเราต้องการบ้านที่มันเป็นเส้นตรงเส้นนอนเนี่ยเราต้องการเส้นที่มันค่อนข้างออร์แกนิกหน่อยเพื่อมาลดทอนให้มันพิเศษขึ้นครับแล้วในส่วนของสระว่ายน้ำครับเห็นว่าคือก่อนหน้าก็จะเป็นระบบแบบสกิมเมอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เราเปลี่ยนเป็นระบบอะไรยังไงฮะนี่เราเปลี่ยนเป็นระบบโอเวอร์โฟลครับก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีสระว่ายน้ำเดิมอยู่และเป็นเครื่องเนี่ยตั้งอยู่ข้างบนเลยครับเราก็เก็บโครงสร้างเดิมไว้เพียงแต่เราเปลี่ยนงานระบบแล้วก็เปลี่ยนฟินิชชิ่งของสระว่ายน้ำครับก็คือระบบเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ใต้เด็กไม้ผืนนี้ครับพวกใบไม้ที่ตกลงมาครับเราจะไหลเข้าไปเก็บอยู่ตรงนี้ใต้สล็อตตรงนี้ครับก็จะเซอร์วิสได้ง่ายขึ้นครับอีกอย่างที่อยากถามก็คือตัวพื้นเด็กเนี่ยมันเป็นอันนี้คือไม้จริงเลยใช่ไหมนี่ไม้จริงเลยครับปกติเนี่ยผมจะพยายามเลี่ยงการใช้ไม้ให้มันโดนแดดโดนฝนโดยตรงแต่บังเอิญว่าเจ้าของบ้านเนี่ยแกชอบไม้มากรักไม้มากแล้วก็เรียกว่าหาไม้มาตั้งแต่ทำบ้านเลยครับตอนกำลังออกแบบบ้านอยู่ก็คือมีไม้แปลงพวกนี้แล้วฮะก็เลยมาหาวิธีการติดตั้งกันให้มันดูแลน้อยที่สุดนะครับก็คือด้วยการแบบคัดไม้ก่อนครับเราจะคัดไม้ที่เป็นเหมือนไม้มือ2ครับที่มันเคยตากแดดตากลมมาแล้วเอามาใช้ที่ outdoor เพื่อลดการบิดมันในอนาคต
แล้วก็มีการวางให้มันมีแกปครับจะมีสล็อตอยู่เพื่อให้แบบเวลามันขยายตัวเนี่ยไม้จะไม่ขบกันครับผมแล้วก็เป็นร่องในการระบายน้ำด้วยครับถ้าจะใช้พื้นไม้ outdoor เนี่ยก็ต้องมี requirement เลยครับว่าเจ้าของบ้านต้องดูแลปีละ 1-2 ครั้งในการขัดหน้าครับผมแล้วก็รักษาในไม้ด้วยการทรีตน้ำยาครับผมเป็นการเคลือบผิวไม้ครับอันนี้คือเป็นไม้อะไรนะฮะเป็นไม้สักทองครับสักทองโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะเข้าบ้านกันนะครับซึ่งถ้าประตูทางเข้าหลักจากที่จอดรถก็คือด้านหลังระแนงนี้เดี๋ยวเราช็อตคัทเข้าตรงนี้กันเลยแล้วกันครับได้เลยโอเคครับเดี๋ยวให้ต้นพาเข้าไปครับเชิญครับพี่แก๊ปเข้ามาภายในตัวบ้านกันนะครับอันนี้คือเข้าแบบช็อตคัทมาก่อนใช่ครับเพื่อให้เจอส่วนของ living dining แล้วก็ pantry ก่อนเลยนะครับเฮ้ยแต่พี่ชอบนะเวลาที่ต้นบอกว่าพอดีไซน์ให้เหมือนกับแกนนี้ทั้งแกนอ่ะมันเป็นพื้นที่ใช้ชีวิตต่อเนื่องกันนะแล้วก็มีระแนงที่มันกั้นไว้อยู่ฮะพี่ว่าเวิร์กเลยแล้วก็ยังพอเห็นต้นไม้อย่างที่ต้นบอกจริงใช่ครับครับทีนี้ถ้าเกิดให้ต้นพูดถึงวิธีการเข้าถ้าเราเข้าจากประตูทางเข้าหลักจะเจอกับอะไรยังไงก่อนบ้างโอเคครับได้ครับถ้าเข้าจากทางด้านหลักครับก็คือเดินเข้ามาปุ๊บเราอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับประตูหลักเข้ามานะครับเราจะเจอกับพื้นที่โฟเย่ก่อนครับที่โถงหน้าบ้านนะครับเราจะมีพื้นที่นั่งถอดรองเท้าแล้วก็จะมีด้านข้างเนี่ยจะเป็นห้องที่เราซ่อนไว้ห้องเก็บรองเท้าครับก็ถือว่าห้องใหญ่เลยครับข้างในเนี่ยจะมีทั้งพื้นที่เก็บของพื้นที่เก็บถุงกอล์ฟแล้วก็กระเป๋าเดินทางนะครับถัดมาฮะในโซนนี้เรายังมีระแนงกั้นอยู่เนี่ยเราจะเป็นโซนของ powder room ครับแอบให้มันเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับแล้วก็ถัดมานี่จะเห็นเป็นบันไดหลักของบ้านเราซึ่งในหลักนี้เป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันกึ่งโชว์ได้กึ่ง private ได้ก็เลยเป็นส่วนที่อยู่หลังระแนงแต่ระแนงนี้ก็จะมีความโปร่งเพื่อเห็นแบบอินโทรว่ามีเรือนไดข้างหลังนะอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราเดินมาแล้วก็ถ้าเกิดมองตรงๆอ่ะไม่เห็นบันไดนะใช่ครับถ้ามองเฉียงๆมันก็จะไม่เห็นซึ่งจริงก็เหมือนที่ต้นบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าเพราะมันซ้อน2ชั้นใช่ไหมครับใช่ครับมันจะเพิ่มมิติลูกเล่นของสายตาด้วยครับผมมีนิดนึงครับพี่แก๊ปก็คือเรื่องของระแนงตัวนี้เราตั้งใจจะเอามาใช้เพื่อบังตัวงานเสาโครงสร้างหรือว่างานฉาบครับที่อยู่ด้านในครับมันก็จะเหมือนกับพลางสายตาเลยครับให้มันดูรู้สึกเบลอแล้วก็เป็นผืนระแนงเดียวกันโดยที่ด้านหลังระแนงเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างหรือผนังเนี่ยเราใช้สีทาครับเป็นสีที่เทียบกับผิวระแนงให้มันดูเบลอเข้าไปอีกครับผมครับถือว่าเป็นคนแบบเนียนนะงานเนียนถือว่าซ่อนเก่งใช่ครับแล้วทำไมถึงเลือกวางโถบันไดไว้ทางฝั่งนี้ครับมันเป็นทิศอันนี้คือเป็นทิศที่ตะวันตกครับผมใช่คือตรงนี้เนี่ยมันยังอยู่ในส่วนของเซอร์วิสอยู่ที่ตะวันตกนะครับเราตั้งใจจะวางบันไดไว้กึ่งกลางบ้านเลยครับกึ่งกลางของ Space Living Room เลยครับเพื่อที่จะว่าจะได้เหมือนกับนำช่องแสงที่มาจากด้านกระจกด้านข้างบ้านรวมถึงขอดย้ายอยู่ชั้น2ด้วยเนี่ยให้เป็นปล่องลงมาเป็นปล่องแสงที่ชั้น1แต่ก็ตั้งใจจะดีไซน์ให้บันไดเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับให้มันคอนทราสต์กับระแนงไม้แล้วก็ให้มันเป็นสีที่มันแบบจับแสงครับพอแสงมาเนี่ยก็จะแบบเหมือนโกลว์ขึ้นมาทั้งบันไดเลยเป็นสครับเจอร์อยู่หลังบ้านครับผมครับทีนี้มาถึงพื้นที่ส่วนตรงนี้ที่เราอยู่ครับเป็น common area ก็จะมี living dining pantry จริงๆโจทย์ของเจ้าของเขาต้องการใช้งานแต่ละพื้นที่ยังไงบ้างโอเคครับคือเจ้าของเนี่ยอยากจะมีพื้นที่ใช้งานร่วมกันครับเป็น common space แบบพื้นที่เดียวเลยให้ใหญ่ไปเลยเราตั้งใจจะวางฟังก์ชันรวมกันครับมี living area นะครับ connect ไปกับ dining แล้วก็ pantry ซึ่งบ้านเนี้ยก็จะมีเรียกว่ากิจกรรมทำอาหารทานกันเองอะไรเงี้ยครับก็จะสังเกตว่า pantry เนี่ยเป็น island สามารถ connect ไปถึงครัวด้านในได้เลยซึ่งครัวในเราวางดีไซน์ให้เป็น layout สามารถมีบานเลื่อนเปิดปิดถ้าเราเปิดออกครับก็จะกลายเป็น pantry แบบพวกฝรั่งเลยต่อเนื่องครับถ้าเราปิดก็จะกลายเป็นครัวไทยแล้วก็โซน island นะครับจริงๆ island นี่มันก็คือเหมือนเป็นแค่ที่นั่งกินเล็กๆน้อยๆเตรียมอาหารทำงานอะไรก็ได้นะครับใช่ครับแล้วในแง่ของ interior ฮะต้นเองก็คือทำ interior ด้วยเหมือนกันใช่ครับการดีไซน์อย่างพื้นผนังฝ้าจริงๆก็จะเห็นว่าพยายามให้มันเป็นแบบโทนไม้หมดเลยนะใช่ครับก็คือเราอยากจะต่อยอดจากความที่เจ้าของชอบไม้แล้วเลยอยากให้เหมือนกับนึกภาพว่าเขานั่งอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในแบบสเปซที่ล้อมไปด้วยไม้เลยครับก็พยายามจะใช้วัสดุหลายๆอย่างมาเทียบกันนะครับเริ่มจากพื้นไม้ที่เป็นพื้นไม้สักทองที่เจ้าของเนี่ยเตรียมมาไว้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็จะคัดไซส์ที่พิเศษครับก็คือหน้ากว้าง10นิ้วยาว3เมตรแผ่นใหญ่เรียงกันนะครับแล้วก็ตามไปด้วยงานผนังครับที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราจะใช้เป็นลามิเนตลายไม้ครับผมก็เลือกโทนสีให้แมทชิ่งกันนะครับแล้วก็จะเป็นฟังก์ชันที่มีทั้งคอนโซลทีวีครับเล่นยาวต่อเนื่องไปจนถึง
โซนดิสเพลย์หลังโต๊ะทานข้าวเลยครับ ให้มันล้อไปกับความยาวของบ้าน อืม นะครับแล้วก็จะมีเส้น LED ที่มันเป็นหลือไฟบรรยากาศนะครับ ครับ ยาวต่อเนื่องไปด้วย แล้วก็ฝ้าด้านบนเองก็อันนี้เป็น ก็เป็น ลา ดี มิ เท เนต ล เป็นวิเนียร์ ใช่อันนี้เป็นลามิเนต ลา ครับ มิเนตนะครับ ใช่ครับแล้วก็พยายามใช้ลามิเนตโดยที่เราตั้งใจจะวางแพทเทิร์นเนี่ยให้ลายเส้นเนี่ยครับวิ่งตามความยาวสเปซของบ้านมันทำให้รู้สึกว่าบ้านเราวิ่งยาวและกว้างขึ้นครับผมแล้วก็บนฝ้าเนี่ยก็มีการแบบพัฒนาดีเทลครับอยากให้เหมือนฝ้าเนี่ยมันไม่เป็นดอทดาวไลท์ที่มันจะดูเป็นดอทๆลกๆครับเราดีไซน์ให้มันกลายเป็นเส้นสล็อตเพื่อล้อกับตัวบ้านอีกให้มันยาวแล้วก็จะเอาตัวสล็อตของฟิลแอร์ครับมาประกบกับสล็อตของแทร็กไลท์แต่ตรงกลางเราจะมีฉนวนกั้นอยู่นะครับทำให้ทุกอย่างมันดูคลีนดูนิ่งที่สุดใช่ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้ต้นขยับพาไปดูด้านในนิดนึงนะครับได้เลยครับตอนนี้เราขยับมานั่งตรง dining area กับตรงไอแลนด์นะครับให้ต้นเล่าถึงการดีไซน์พื้นที่บริเวณนี้หน่อยเพราะมันจะเชื่อมต่อไปกับพื้นที่ด้านหลังด้วยนะใช่ครับก็คือตอนนี้เราจัดโซนให้เป็นโซนแบบการรับประทานอาหารนะครับตัวโต๊ะทานข้าวครับกับไอแลนด์เนี่ยเป็นแกนเดียวกันก็คือยังคงยาวต่อกับสเปซของบ้านอยู่ครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเชื่อมไปกับส่วนหลังบ้านครับที่เผื่อว่าเราจะใช้เป็นปิกนิกบาร์บีคิวปิ้งย่างหลังบ้านได้ครับแต่ว่าด้านหลังก็ไม่ได้ทำให้มันเป็นเหมือนแบบสวนแบบสนามหญ้าอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็คือเลือกเป็นแบบปูกระเบื้องไปเลยใช่ครับเราเลือกเป็นพื้นกระเบื้องลายหินนะครับเพราะอยากให้มันดูแลง่ายแล้วก็ตอนนี้มันจะต่อเนื่องไปถึงโซนหลังบ้านเลยครับเป็นส่วนของซักล้างที่อยู่หลังของระแนงที่บังอยู่ครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าเราทำเป็นกระเบื้องแบบนี้เลยเนี่ยมันก็มีข้อดีในแง่ของการดูแลรักษาอะไรอย่างนี้นะใช่ครับแต่ว่าก็แล้วแต่ feeling หรือความรู้สึกที่แต่ละบ้านอยากได้ก็แตกต่างกันไปอย่างนี้นะครับใช่ครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยก็คือย้ำว่าในแง่ของการดีไซน์ที่ต้นทำให้แกนเนี้ยมันเป็นแกนที่ใช้ชีวิตอะพี่ว่ามันเวิร์กอะแล้วก็เหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ท่ามกลางพื้นที่สีเขียวฝั่งเลยนะสมมติถ้าเกิดวันไหนจะมีเพื่อนหรือมีญาติอะไรมาปาร์ตี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้แบบคือมันโฟล์สเปซหลักเลยนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีว่านี่คือเสม็ดแดงใช่ครับด้านหลังบ้านนะครับซึ่งก็ล้อกันข้างหน้าใช่แต่ว่าจะมีรูปทรงที่แตกต่างกันใช่ครับด้านหน้าบ้านเนี่ยเราจะพยายามเหมือนเลือกทางเจ้าของบ้านให้มันแผ่แบบเหมือนเป็นพุ่มที่กว้างหน่อยแล้วก็ฟรีฟอร์มแต่หลังบ้านเนี่ยเราทำใจเหมือนกับให้มันโน้มไปกับตัวบ้านที่มันยื่นมาทางด้านหน้าแล้วก็เยื้องขวาหน่อยใช่ครับล้อกันประมาณครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากพูดถึงคือครัวซึ่งครัวนี่ก็ขนาดใหญ่เหมือนกันนะฮะใช่ครับถือว่าใหญ่มากแล้วก็เป็นรีเควสตั้งแต่แรกของเจ้าของบ้านทั้งคุณแม่กับคุณลูกก็คือเขาทำอาหารเหมือนกันเขาทำอาหารกันจริงๆเลยฮะใช่ครับโทนสีก็จะสว่างขาวใช่ครับทำให้แบบสบายตาเราทำอาหารด้วยครับหรือเข้าไปด้านหลังก็จะมีเป็นห้องเก็บของใช่ไหมครับใช่ครับก็จะมีเป็น2ห้องครับห้องเก็บของห้องซักล้างส่วนฝั่งตรงข้ามครับจะเป็นทางเดินแล้วก็จะมีตู้ที่เรียกว่าเป็น dry storage ครับครับเก็บพวกสต็อกต่างๆครับผมครับก็ยืนยันอีกทีว่าอย่างที่ต้นบอกไปว่าสิ่งที่อยู่ด้านหลังระแนงทางฝั่งนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเซอร์วิสยาวๆตลอดเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้ชีวิตยาวๆตลอดกันเลยก็มีตัวระแนงเนี่ยที่กั้นแบ่งไว้อยู่ซึ่งก็ทำให้สำหรับพี่นอกจากมุมมองแล้วการใช้งานมันก็ดูเคลียร์ชัดเจนดีนะครับใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวจากวันนี้จะให้ต้นพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับได้ครับดีเลยครับพี่ชอบมุมที่เป็นแบบ outdoor นี่ก็คือเราเดินขึ้นมาชั้น2นะครับซึ่งบริเวณตรงโถงบันไดเนี่ยมันก็จะเห็นว่าแตกออกห้อง2ห้องนะแต่ว่าที่น่าสนใจกว่าคือมีบานเลื่อนครับแล้วก็พาเราออกมาสู่พื้นที่ข้างนอกแบบนี้ให้ต้นเล่าถึงการดีไซน์นิดนึงครับว่าวิธีการดีไซน์ชั้น2เนี่ยจริงๆแปลนมันเป็นยังไงบ้างแล้วทำไมถึงมีพื้นที่นี้เกิดขึ้นมาโอเคครับแต่เริ่มจากบันไดเลยครับเราตั้งใจวางบันไดเนี่ยให้มันต่อเนื่องขึ้นจากชั้น1ถึง3เลยที่เราเดินขึ้นมาเมื่อสักครู่เราจะเห็นทางด้านขวาเนี่ยเป็นคอร์ทยาร์ดครับที่ซ่อนอยู่ชั้น2ครับผมก็จะเป็นช่องที่เราเห็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นแล้วก็เห็นช่องแสงเนี่ยทะลุจากชั้นบนเนี่ยครับถึงชั้นล่างเลยเราใช้ประโยชน์ของปล่องบันไดครับเป็นปล่องนำแสงไปถึงชั้น1ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้มันมีสเปซที่มันเป็นแบบเหมือนค่อยๆ transition ครับจาก indoor มา semi outdoor ก่อนแล้วค่อยไป outdoor เลยเหมือน roof garden ครับนะฮะก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นระเบียงนะครับพื้นที่นั่งมีโต๊ะ outdoor แล้วก็เหมือนกับมีมานั่งที่เป็นกระบะต้นไม้ครับเราอยากจะทำราวกันตกที่เป็นสีเขียวแทนแล้วก็จะเป็นเหมือนกับเอาความต้องการเจ้าของครับที่เป็นงานอดิเรกของเขาฮะเรื่องการปลูกไม้ดอกนะครับมาไว้ชั้น2ด้วยครับ
ซึ่งจริงๆต้นก็มีบอกพี่ว่าตั้งใจอยากจะให้เหมือนเขาเข้าใกล้กับต้นไม้เก่าได้มากขึ้นด้วยอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับก็สามารถเดินมาแล้วก็จับที่ใบไม้ได้เลยครับเพราะเราอยู่ข้างบนชั้น2แล้วครับพี่ชอบการดีไซน์ตรงนี้นะเพราะว่ามันก็มันส่งผลต่อคุณค่าทางจิตใจของเขาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เองเราก็จะเห็นว่ามี1ห้องก็จะเป็นห้องนอนอันนี้คือห้องนอนหลักเลยป่ะห้องของคุณพ่อครับใช่แล้วก็ตรงนี้มันจะมี1ดีเทลที่ต้นเล่าให้พี่ฟังนะฮะก็คือมันจะมีจุดที่เราดีไซน์มาเพื่อให้ไปเช็ดกระจกได้เหรอใช่ครับคือมันเรียกว่าเป็นเพนพอยต์ใช่ไหมฮะของบ้านแต่หลังที่มีกระจกแต่ทำความสะอาดไม่ได้หลังนี้เราเลยตั้งใจจะให้ทุกบานที่เป็นกระจกครับดูแลได้โดยการที่เราใช้ดีเทลกันสาดตัวนี้ครับที่เป็นเหมือนตั้งใจให้แบบเป็นความสวยงามแล้วก็กันแดดและเราเพิ่มดีเทล1อันครับตัวนี้ฮะมันคือเป็นเกรดติ้งโครงสร้างเหล็กครับเป็นระแนงเหล็กทำสีเทียบให้มันล้อไปกับระแนงไม้แล้วก็สามารถเดินได้มันประมาณแค่40เซนเองครับก็สามารถเดินเช็ดกระจกได้แล้วใช่ครับโอ้ดีเทลตรงนี้ดีมากเลยนะครับเพราะว่าก็เราคิดเผื่อการใช้งานในอนาคตไว้ให้เลยใช่ครับจริงๆแล้วมันทำแบบง่ายมากเลยครับเราจะเป็นเหมือนเกรดติ้งครับอันนี้เราก็ยกเซอร์วิสได้เลยเอาไปแบบทำแมนเทนแนนซ์เรื่องของทำสีนะครับต่างๆได้มันจะเป็นดีเทลแบบเหล็กฉากล็อกเอาไว้นะครับแล้วก็ตัวที่เห็นนะครับมันเป็นการวางโครงสร้างแบบกลับโครงสร้างข้างบนปกติเนี่ยโครงสร้างรับหนักมาอยู่ข้างล่างแล้วก็ของตกแต่งวางอยู่ข้างบนนี่เรากลับด้านกันก็คือเพื่อให้มุมมองจาก living room ครับหรือ outdoor เนี่ยเห็นความสวยงามจากระแนงไม้แล้วก็เราใช้ตัว HB มาครับเอามาตัดสไลด์เฉียงให้มันเกิดเป็นเซกชันแบบตัว T เป็นตัว T แบบนี้เพื่อให้หน้ามันบางนะครับแล้วก็ได้ถึง2ตัวเลยครับสไลด์ที่เราได้2ตัวเลยนะครับแล้วก็เราติดตั้งให้มันเซตเข้ามาก่อนแล้วให้ระแนงเนี่ยมันพุ่งออกไปอีกเพื่อให้มันดูเบาและลอยเข้าไปอีกทีนึงครับโอ้อันนี้ก็เป็นดีเทลที่พิเศษนะแล้วก็ต่อเนื่องมาที่ระแนงตัวนี้ครับเราจะเห็นว่าระแนงที่เคยอยู่ชั้น1ที่เป็นผนังมันจะสูงขึ้นมาเป็นระดับของเราคนตกพอดีเลยครับแล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าเราตั้งใจวางให้โครงสร้างของบ้านหลังนี้มันไปกับงานสถาปัตย์ตั้งแต่แรกเลยครับคือเราจะวางตัว H-beam ครับพลิกให้เอาด้านปีกครับออกมาด้านนอกเพื่อให้มันมีความบางแล้วก็ล้อไปกับระแนงพอเราวางระแนงจังหวะเท่าๆกันเนี่ยมันรู้สึกว่าเบลอเลยครับไม่มีโครงสร้างอยู่ในนี้เลยครับจริงมันก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดเราให้เวลากับมันเนี่ยมันก็สามารถทำให้งานดีไซน์มันเนียนไปได้นะใช่มันอยู่ที่ดีเทลถ้าเราลงไปลึกเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแบบเห็นความพิเศษเข้ามาในงานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของพวกอุปกรณ์พวกนี้ครับการติดตั้งเนี่ยจากซัพพลายเออร์ก็จะมีเรียกว่าเป็นแบบอุปกรณ์สแตนดาร์ดทั่วไปอลูมิเนียมลายไม้เนี่ยตัวอย่างจะจบด้วยการแคปที่เป็นวัสดุพลาสติกครับสีดำเหมือนเป็นฝาปิดอะไรใช่ฝาปิดอลูมิเนียมสีดำหรือว่าตัวแคมล็อกก็เป็นสีดำแต่โครงการนี้เราโมดิฟายให้เป็นสีน้ำตาลล้อกับไม้ก็จะรู้สึกว่ามันกลายเป็นมองภาพรวมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นท่อนไม้ที่โดนตัดมาแล้วเห็นเป็นเนื้อไม้เลยครับก็จะดูเหมือนไม้มากขึ้นแต่นี้ก็คือเหมือนกับเขาก็ทำพิเศษให้สำหรับบ้านหลังนี้ใช่ไหมใช่ครับพวกนี้ครับทุกอย่างเนี่ยมันต้องเกิดการคุยกันก่อนล่วงหน้าเยอะมากเพราะต้องมีกรีดไทม์ในการผลิตแล้วต้องวางแผนพอแบบเสร็จแล้วต้องแบบเวิร์กดีเทลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างนึงคือบริเวณ outdoor ตรงนี้ฮะจะเห็นว่านอกจากพื้นไม้แล้วเนี่ยอันนี้คือเราเลือกใช้เป็นคาร์บอนสโตนใช่ครับเป็นคาร์บอนสโตนแต่ว่าจะล้อกับชั้น1ที่เป็นโรงรถชั้น1เนี่ยจะใช้เป็นหน้าขรุขระก็คือเป็นหน้ากระเทาะเผาไฟครับแต่อันนี้เราจะใช้เป็นหน้าเรียบเลยใช่ครับให้มันสมูทเวลาเราเดินด้วยเท้าเปล่าอะไรแบบนี้ครับเพราะจริงๆก็เหมือนกับว่ามันต่อเนื่องจากพื้นที่ชั้น2ซึ่งมันพื้นที่ภายในประมาณนึงแล้วนะใช่ครับแล้วก็จริงๆนี่ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับพื้นที่รับน้ำของชั้น2ครับก็คือเราจะมีเด็กไม้อยู่2ฝั่งฝั่งไหนก็จะเดรนน้ำครับมาอยู่ตรงกลางของพื้นหินแล้วก็จะลงที่รางระบายน้ำด้านข้างรางจะอยู่ใต้เบนช์ใต้มานั่งซ่อนไว้อยู่ใช่ครับก็ถ้าลงไปด้านล่างเขาจะเห็นว่าเดรนตรงนี้ครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนโอเวอร์โฟลว์แล้วก็ลงมาเป็นโซ่ระบายน้ำด้านข้างบ้านแล้วก็จะมีระแนงไม้เนี่ยบางอยู่มองไม่เห็นเลยครับก็คือให้มันเป็นทางง่ายสุดแล้วก็พลางตาด้วยแบบดีไซน์ของเราครับโอเคครับเดี๋ยวจากวันนี้จะให้ต้นพาเข้าไปดูห้องนอนบนชั้น2กันครับครับผมครับเราเข้ามาภายในห้องนอนแล้วนะครับถ้าเกิดพูดถึงชั้น2เนี่ยมันก็จะมี2ห้องนอนใช่ไหมครับใช่ครับห้องนอนหนึ่งก็คือทางฝั่งหน้าบ้านอันนี้ก็คือของพ่อแล้วก็อีก1ห้องคือหลังบ้านนะครับคุณแม่ครับให้ต้นเริ่มจากห้องแรกก่อนฮะทางหน้าบ้านเนี่ยมีการดีไซน์ยังไงบ้างครับทั้งเรื่องของการวางผังเรื่องของมุมมองต่างๆครับผมก็คุณพ่อเนี่ยจองด้านหน้าแต่แรกเลยครับคุณพ่อเนี่ยต้องการมองเห็นต้นไม้หรือแบบตัวที่เขารักมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็วางห้องนี้ครับให้เป็นแบบ open plan ก็คือเราจะไม่พยายามกั้นผนังเลยครับก็คือมีทั้งโซนทีวีนอนทำงานอดิเรกแล้วก็เป็น walk-in closet ข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำครับ
อย่างคอร์ดที่เราเห็นด้านหลังนี้ก็คือเป็นคอร์ดที่ต้นเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนที่เราพูดถึงโถงบันไดแล้วนะครับซึ่งพอมาเห็นจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าคอร์ดนี้เนี่ยเหมือนมันเป็นคล้ายๆกับเป็นบ้านที่มีคอร์ดกลางบนชั้น2นะครับแล้วก็ตรงนี้มันสามารถเปิดบานเลื่อนออกไปได้ด้วยใช่ครับเหมือนกับสวนกลางบ้านครับหลักๆคืออยากให้แสงเนี่ยเข้าทั่วถึงทุกห้องแต่ละกันเนี่ยยังมองเห็นกันได้อยู่หรือเดินห่างกันได้ครับอ๋อจริงๆก็คือเข้าไปห้องคุณแม่ได้เลยใช่ไหมใช่เดินผ่านทางนี้ได้เลยครับเดินห่างกันอ๋อตรงนั้นก็จะมีประตูที่เข้าได้เหมือนกันใช่ครับครับแล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่เสี่ยวตรงกลางบ้านด้วยเวลาเดินขึ้นลงบันไดอะไรแบบนี้นะครับใช่ครับในส่วนของห้องน้ำเนี่ยครับมีการดีไซน์ยังไงบ้างครับก็ดีไซน์ให้ห้องเนี่ยเป็นห้องค่อนข้างกว้างมีโซนอาบน้ำบัธทับชาวเวอร์ส้วมครบเลยฮะแล้วก็โทนจะเป็นสีขาวครับแล้วก็มีตัดไม้เล็กน้อยให้มันคอนทินิวไปกับห้องนอนนะครับแล้วก็พยายามจะมีช่องเปิดนะครับที่สามารถเปิดไปด้านข้างบ้านได้ครับอะไรกันเนี่ยก็ช่องเปิดเนี่ยก็สามารถเซอร์วิสได้เหมือนกันจากการที่แม้เราชิฟต์มาด้านข้างครับครับผมก็คือสามารถจะออกไปแล้วก็เดินด้านข้างบ้านได้เลยใช่ครับครับทีนี้อีกฝั่งหนึ่งครับเห็นว่าก็จะมีบริเวณคอริดอร์ทางเดินเนี่ยมันจะมีประตูเลื่อนที่สามารถเปิดออกไปเซอร์วิสได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับใช่ครับก็ด้านข้างเนี่ยครับข้างบันไดเนี่ยจะเป็นประตูบานเลื่อนเซอร์วิสก็จะเจอกับเหมือนหลังคาของชั้น1อ้อมมาถึงหลังบ้านเลยครับแล้วก็บริเวณหลังคาของห้องเซอร์วิสไม่ว่าจะเป็นห้องเก็บของห้องซักล้างเนี่ยเราใช้เป็นพื้นที่แบบเรียกว่าอนุบาลเพราะไม้ดอกของคุณแม่ก็เรียกได้ว่าเราใช้หลังคาของบ้านเนี่ยคุ้มค่ามากใช้ทุกพื้นที่แบบเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยแล้วก็พยายามจะวางรูทให้มันมีรูทเซอร์วิสที่เวลาช่างมาที่บ้านนะครับเช่นมาดูเรื่องอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ข้างบนเนี่ยครับเขาไม่ต้องเข้ามาในเจ้าของบ้านเลยครับก็คือสามารถเดินขึ้นจากโซนด้านหลังบ้านแล้วก็ขึ้นในแต่ละชั้นเดินไปตามแมสที่มันสแต็กขึ้นไปจนถึงหลังคาได้เลยครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องขึ้นไปเซอร์วิสหลังคาเนี่ยไม่ต้องใช้บันไดภายในบ้านเลยนะใช้บันไดภายนอกได้เลยใช่ครับแล้วก็ให้พูดถึงห้องนอนด้านหลังของคุณแม่ด้วยเลยได้ไหมครับได้ครับก็ห้องนอนของคุณแม่เนี่ยก็จะวางตัวเป็นฟังก์ชันแบบแนวยาวครอสทั้งบ้านเลยนะครับก็จะมีช่องเปิดที่เปิดออกไปด้านข้างกับด้านหลังบ้านนะครับก็จะเป็นวิวแบบแบ็กยาร์ดแทนนะครับแล้วก็จะมีส่วนแต่งตัวที่รีเควสใหญ่พิเศษนะครับก่อนจะเป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำคือทุกห้องเนี่ยจะเรียกว่าได้ว่าห้องมาสเตอร์หมดเลยครับมีโซนแต่งตัวมีห้องน้ำในตัวหมดเลยครับผมครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เสริมก็คือเรื่องมุมมองเวลาเรามองไปเนี่ยมันก็จะเห็นมุมต่างๆของบ้านโดยที่มันมีระแนงยื่นนี้ด้วยนะใช่ครับก็คือนี่เป็นความพิเศษของบ้านหลังนี้เลยครับก็คือเวลาเราอยู่ในห้องนอนเนี่ยครับพี่แก๊ปเรารู้สึกว่ามันมีชายคายื่นออกไปเยอะมากเลยประมาณสัก4 เมตรเลยครับทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนแบบอยู่ในพื้นที่บ้านและมีอะไรออกมาปกคลุมเรานะครับแล้วก็มาตอบโจทย์เรื่องของการที่เราตั้งอยู่บนพื้นที่แบบ tropical ครับเขตร้อนชื้นที่จะมีทั้งฝนทั้งแดดก็จะบังแดดเข้ามาถึงกระจกได้เยอะเลยครับตรงนี้แล้วก็เป็นเรื่องของมิติมุมมองด้วยครับว่าเรามีทั้งการศาสตร์ที่เป็นทึบเป็นไม้ที่เราใช้เป็นไม้สนนะครับนะฮะแล้วก็ต่อไปเป็นอลูมิเนียมลายไม้ก็จะมีความเบลอแล้วก็ออกไปถึงท้องฟ้าในกันเนี่ยตรงเวลาเรามองลงไปข้างล่างครับพี่แก๊ปเราก็จะเห็นว่าเราจะเห็นระแนงของชั้นล่างที่เอาไปเป็นการศาสตร์ก็จะเหมือนกับทำให้มันมีความ privacy จากข้างล่างมองขึ้นข้างบนด้วยขณะกันเนี่ยเราก็มองเห็นพื้นที่ด้านล่างผ่านระแนงครับไปเห็นสระว่ายน้ำเห็นสวนได้ด้วยครับผมที่มันมีคอร์ดนะเราก็ได้มองไปด้วยนะครับใช่รู้สึกแบบโปร่งมีแสงเข้าถึงตลอดเลยครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือต้นก็ใช้ลักษณะรูปแบบของตัวทางเดินสำหรับใช้กระจกเหมือนข้างหน้านะใช่ครับเราตั้งใจจะวางตัว H-beam ครับที่เป็นแบบโครงสร้างของกระจกแล้วก็มีทำต่อไปเป็นแบบดีเทลแบบเรตติ้งโครงสร้างเหล็กเหมือนกันครับซึ่งมันสามารถเข้าถึงได้จากพื้นหลังคาด้านหลังครับแล้วก็พอขึ้นมาถึงชั้น3แล้วนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือแยกออกสู่ห้อง2ห้องเลยใช่ครับซึ่งมันจะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านหมดเลยนะครับใช่ครับก็คือเนี่ยชั้นนี้จะเป็นห้องของลูกๆทั้ง2คนครับก็น่าจะวางให้ทั้ง2ห้องเนี่ยครับเฟซนี้ด้านหน้าเลยเห็นวิวทั้ง2คนแล้วก็ห้องนอนเนี่ยก็จะมีส่วนที่มันมีช่องระบายอากาศด้านหลังเหมือนกันครับผมโอเคซึ่งก็มีห้องน้ำในตัวทั้ง2ห้องเหมือนกันใช่ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันก่อนครับเข้ามาที่ห้องนอนแรกบนชั้น3นะครับห้องนี้คือเป็นของลูกคนเล็กใช่ไหมครับใช่ครับก็ทีแล้วคนเล็กเนี่ยคาแรคเตอร์เขาเป็นคนแบบเรียบง่ายมินิมอลมากเลยครับก็จะเห็นจากสเปซของห้องคือเรียบที่สุดเลยนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่แบบเก็บของที่มันถูกจัด
อบไว้ตามห้องครับแล้วก็จะมีอันนี้คือโซน living กับห้องนอนนะครับถัดไปจะเป็นห้องนี้เป็น walk-in closet กับห้องน้ำครับครับก็จะมีเป็นแบบบานเลื่อนกั้นนิดนึงนะครับใช่ครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าทั้ง2ห้องเนี่ยมันก็จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านและมุมมองก็จะมองไปเห็นหน้าบ้านทั้ง2ห้องเลยนะครับใช่ครับแต่นี้ก็จะอยู่ทางฝั่งที่เราเห็นระเบียงชั้น2เห็นต้นไม้เดิมที่เก็บไว้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ต้นพาไปดูอีกห้องนึงครับได้เลยครับตอนนี้มาอยู่อีก1ห้องนอนบนชั้น3นะครับก็จะเป็นของลูกคนโตนะครับก็จะเห็นว่าโทนสีมันน่าสนใจขึ้นแล้วก็มีโทนสีเข้มของไม้ด้วยนะครับใช่ครับก็จริงๆแล้วเขาชอบความแบบดาร์กโทนหน่อยโทนเข้มหน่อยแล้วจะมาอัดแอปโดยการที่เราจะมีไม้อยู่ครับจะเป็นไม้ที่สีเข้มขึ้นแล้วก็ผสมกับแมทเทียลที่อย่างเช่นหินเป็นแผ่นมะกรูดด้านข้างตัวนี้ครับแล้วก็เรื่องของเลเยอร์ครับแล้วก็วางให้มันเป็นแบบโอเพนแพลนเหมือนกันอัดแอปรีเควสของเขาเข้ามาก็คือเรื่องของสเตชันในการทำงานนะครับก็จะเป็นแบบหน้าคอมพิวเตอร์หรือว่าจะมีโซนที่เป็นแบบการงานแบบอดิเรกคือ 3D Print ของเขานะครับก็จะเห็นว่าเขาแบบเอามาทำแล้วก็จัดโชว์ในห้องด้วยครับส่วนนี้ก็จะเป็นวิวทางฝั่งหน้าบ้านแต่เนี้ยจะมองเห็นสระว่ายน้ำด้วยใช่ครับแล้วก็มองไปเห็นแบบพื้นที่สวนสีเขียวของเพื่อนบ้านแบบสวนกล้วยอะไรแบบนี้ครับครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ยังได้พื้นที่ขอดตรงกลางนะครับใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็มีเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำใช่ครับครับตอนนี้ก็ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ชวนต้นกลับมาที่มุมเดิมก็เป็นพื้นที่บริเวณโซนด้านหน้านะครับซึ่งก็เป็นมุมที่ก็ชอบเป็นงานส่วนตัวนะฮะแล้วฟีดแบ็กจากเจ้าของบ้านนะครับเป็นยังไงบ้างครับก็ฟีดแบ็กของเจ้าของบ้านครับก็แฮปปี้ครับทั้งครอบครัวเลยคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับแล้วก็มันก็สะท้อนมาถึงตอนทำงานนะครับว่าจริงๆแล้วบางเจ้าของบ้านบางโครงการนะครับเขาจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่จริงแล้วสถาปนิกครับเราต้องรู้ให้ได้มากกว่านั้นอีกว่าเขาต้องการอะไรบางทีเขายังคาดไม่ถึงครับมันคือหน้าที่ของเราแล้วเราต้องเซิร์ฟบางอย่างให้เขานะครับหรือบางอย่างที่เราสะสมประสบการณ์มาจากโครงการอื่นๆนะครับเราต้องเสนอให้กับเจ้าของบ้านอย่างเช่นเรื่องของการเซอร์วิสบ้านนะครับสำคัญมากสถาปนิก1คนเนี่ยเราจะดีไซน์บ้านให้สวยงามอันนี้เป็นพื้นฐานแล้วนะครับเราจะทำให้บ้านหลังนี้มันอยู่คงทนยังไงหรือดูแลรักษาง่ายให้เหมาะกับเจ้าของบ้านคนนั้นยังไงนะสำคัญยิ่งกว่าอีกนะครับซึ่งเราเข้าใจกับเรื่องนี้มากเลยแล้วก็จะพูดคุยกันเรื่องการดูแลรักษาบ้านตั้งแต่เริ่มออกแบบเลยครับว่าเจ้าของบ้านมีคาแรคเตอร์แบบที่ชอบสวนไม่ชอบสวนชอบเอาท์ดอร์ไหมชอบเอาท์ดอร์มันจะส่งผลถึงไลฟ์สไตล์ของเขาครับเราต้องจัดการให้บ้านว่าจะเป็นสเปคต่างๆงานระบบต่างๆเนี่ยให้สัมพันธ์กับคาแรคเตอร์ของเขาแต่บ้านหลังนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเนาะเราก็จะพยายามจะจัดทุกอย่างให้เขาโดยที่เราจะมีเซอร์วิสแอเรียที่มันแบบแก้เพนพอยต์บ้านหลังอื่นๆด้วยมันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ของเราครับว่าแต่หลังที่เราได้ทำมาเนี่ยเราจะเรียนรู้ไปแต่สเต็ปแล้วก็พยายามเติมข้อมูลเติมความรู้เรื่อยๆทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของดีเทลครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าบีน้องๆที่เรียนอยู่ดูส่วนตัวพี่ก็คิดว่าบ้านหลังนี้มันมีหลายจุดนะที่ทำให้เห็นว่าแบบถ้าเกิดว่าเราคิดถึงดีไซน์อย่างเดียวอ่ะมันก็จบได้โดยง่ายอ่ะแต่พอเราเพิ่มอะไรไปให้หน่อยอ่ะพี่ว่ามันคอมพลีทมากขึ้นอ่ะอย่างสมมติอย่างที่เรามองกันว่าจุดที่สามารถเช็คกระจกได้นะหรือพวกดีเทลต่างๆที่บางทีต้นซ่อนเอาไว้ในเรื่องของเสาที่บางทีเราบิดอะไรอย่างนี้บ้างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันทำให้หลังจากเนี้ยน้องที่ดูอยู่เราต้องจบมาออกแบบบ้านให้คนอื่นอ่ะคือถ้าคิดตรงนี้ให้เผื่อมันก็เหมือนกับว่าเรารับผิดชอบมากกว่าสิ่งที่เราทำเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเหมือนเราได้แบบทุ่มเทลงไปในงานเห็นเลยว่ามันอยู่ในดีเทลนะครับคือผนัง1ผืนมันจะจบไปแค่ผนังก็ได้แต่ถ้ามันได้ลงไปลึกถึงรายละเอียดครับก็จะสะท้อนมาถึงในความคิดที่ได้ใส่เข้าไปแล้วก็เจ้าของบ้านก็จะได้แบบสิ่งที่มันเป็นรายละเอียดกลับไปด้วยเลยครับ